จากซีรีส์เรื่องเฉดเด็กเรียบร้อยคิดว่ายังไม่มีใครทำจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นทั้งความเสี่ยงความแปลกใหม่เพราะว่ามันก็ยังไม่มีในตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็อยากลองดูแล้วก็เชื่อมั่นว่าแบบน้องๆทุกๆคนของเรามีศักยภาพแล้วก็รวมถึงทีมงานบทร่วมกับทุกคนแบบเรารวมทีมที่เราเชื่อมั่นรวมถึงเพลงประกอบด้วยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอยากลองลุยในทางนี้ดูทางที่ยังไม่มีในตลาดมันก็จะมีความเสี่ยงแต่ว่ามันเรียกอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่เราไม่เพย์เซฟอะเราไม่เผื่อใจหมายถึงว่าเราลองเลยถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ทุกวันนี้คือถือว่าได้มากๆค่ะเพราะว่าแบบคนชอบมากแบบแฟนๆเยอะมากแบบดีใจที่คนมารักน้องๆกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆทำกันบ้านยาวนานมากๆในทุกๆอย่างเลยค่ะบทนี้ก็แก้แบบ 4-5 รอบค่ะกว่าเราจะได้ถ่ายทำกันจริงๆเนี่ยเรามาเล่นกันตอนเนี่ยช่วงจะออนแล้วถ่ายแล้วก็เร่งตัดไม่ได้นอนเพราะว่าเราจะต้องเตรียมก่อนหน้าที่จะถ่ายให้แบบพร้อมที่สุดคือตอนแรกอะแอบเครียดมากๆเพราะว่าในหัวคิดว่าซีรีส์อะมันน่าจะต้องแบบถ่ายยาวอะมันต้องถ่ายต่อๆกันไปเรื่อยๆให้มันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันซึ่งเหมือนเรารู้สึกว่าตัวเองอะก็ทำการบ้านมาเยอะพอสมควรแล้วเนี่ยแต่ว่าพอเราได้ไปเล่นจริงๆอะโหเหมือนเราทำไม่มากพอเลยอะพอเราเข้าซีนไปเนี่ยพอเราเจอแบบพี่ๆเพื่อนๆที่รู้สึกว่าโหส่งมาให้เราดีมากเลยอะเราเลยรู้สึกว่าเหมือนเราก็เลยต้องพัฒนาแล้วก็ทำการบ้านกับเพื่อนๆด้วยอีกทีนึงใช่ยากตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะก่อนหน้านี้เหมือนพลอยจะทำงานกับภาพนิ่งมาเยอะแบบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าพอวันนึงที่ต้องมาทำงานแบบเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอรู้สึกว่าเหมือนต้องฝึกเยอะเลยเพราะแรกๆรู้สึกว่าตัวเองดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะแบบการพูดการแสดงท่าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนแบบพี่ๆก็ช่วยกันเวิร์กช็อปแบบให้คำปรึกษาว่าควรทำยังไงควรหาตรงไหนเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กังวลเยอะช่วงแรกๆค่ะมุกรับบทเป็นครูนลินค่ะก็จะเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้ค่ะแล้วเพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจในมุมที่ตัวเองเคยเป็นนักเรียนของโรงเรียนนี้แล้วก็มีโอกาสได้มาเป็นคุณครูที่โรงเรียนนี้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องอยู่ฝั่งของโรงเรียนด้วยแล้วก็เข้าใจฝั่งนักเรียนด้วยนี่ค่ะปกติจะเล่นแต่โกโก้ใช่แม่ได้เล่นแต่แบบผู้หญิงอ่อนแออย่างเงี้ยมุกจะได้เล่นแต่ว่าบทแบบโก๊ะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เล่นเหมือนแบบมีภาระมีภารกิจอะไรมากขึ้นความยากมุกว่ามันคือการเป็นคนกลางที่แบบว่าเราเข้าใจเด็กเราเข้าใจโรงเรียนเราเข้าใจตัวเองด้วยตัวเองอ่ะก็ต้องมาทำงานนี้ที่มันลำบากใจก็เพราะว่ามีเรื่องราวของตัวเองมาอะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของแบบความมันอึดอัดกระอ่วนเยอะอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเราเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะซูเป็นมิงค่ะก็เป็นเพื่อนคนสนิทกับนลินในตอนที่สมัยเรียนค่ะแล้วก็ในพาร์ทปัจจุบันก็จะเป็นตัวแบบลึกลับนิดนึงว่าจะโผล่มาในรูปแบบไหนค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดนิดนึงเหมือนกันใช่เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราเจอกันตอนที่เราเรียนแล้วก็หายไปเลยแล้วก็เจอกันอีกทีนึงตอนเป็นครูที่โตแล้วมันก็มีช่วงเวลาที่มันแบบไม่ได้สนิทกันในช่วงนึงอะค่ะก็กลับมาเจอกันจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูรีเลทกับตัวซูไหมหรอไม่ได้รีเลทกันขนาดนั้นนะคะคือก็แบ่งไปเลยตอนที่เป็นมิงจริงๆมันก็เหมือนแบ่งตอนที่มิงเป็นเด็กแล้วก็มิงเป็นครูแล้วก็ซูใช่ไหมคะคือตอนเป็นเด็กก็จะมีความเป็นเด็กที่เรียนเก่งแต่ก็มีความพอเป็นเด็กเนาะมันจะมีความสดใสอะไรอย่างนี้หน่อยแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยก็มันก็ต้องดูเป็นครูขึ้นแล้วก็ด้วยเรามีภารกิจอะไรที่จะต้องทำในเรื่องก็เลยแบบคีปคาแรคเตอร์แต่ว่าในชีวิตจริงไม่ได้ชีวิตจริงพี่ซูตลก จริงๆมุกจะเป็นคนแบบคอย
ชวนคุยแล้วก็คอยแนะนำอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะนี่ก็ฟังคำแนะนำเหมือนมุกถึงมุกจะเป็นรุ่นน้องแต่ว่าในฐานะแบบในวงการก็คือเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฟังแล้วก็คอยทำตาม โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอก ไม่แบบจริงๆแบบบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่รู้ว่าควรที่จะต้องทำยังไงรวมถึงการแสดงอะไรอย่างงี้ด้วยก็แนะนำดีมาก นิกกี้รับบทเป็นเบลค่ะก็คือเป็นหลานสาวของคุณแม่อธิการของโรงเรียนก็คือเป็นผอ.ใช่แล้วก็เป็นเด็กที่แบบไม่ได้อยากอยู่ในกฎอะไรของโรงเรียนเลยก็เลยแบบหนีเรียนบ่อยขึ้นดาดฟ้าไปสูบบุหรี่บ้างคือเป็นเด็กเกเรคนหนึ่งเลย ซึ่งก็จะมีเนี่ยครูนลินที่แบบคอยตามคอยทวงตลอดว่าเด็กคนนี้มันไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่านิกกี้จริงๆเป็นคนแบบระเบียบวินัยอะไรอย่างเงี้ย ใช่แบบไม่ค่อยออกนอกกฎเท่าไหร่มีกฎมาก็อยากอยู่ในกฎให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในเรื่องถ้าเอาความคล้ายมากที่สุดอาจจะเป็นแบบความเงียบๆเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนเงียบๆแล้วก็แบบไม่ค่อยพูดเท่าไหร่อะไรอย่างงี้น่าจะเป็นในส่วนนั้นมากกว่าใช่ค่ะทำกันบ้านอยู่ไหมเอาจริงๆในส่วนบทเบลที่ทำกันบ้านเยอะที่สุดน่าจะเป็น3คนเลยก็คือเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะแล้วก็ในเรื่องเราเป็นแบบเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสด้วยอะไรเงี้ยมันเลยต้องแบบเฮ้ยดูพูดได้ดูพูดเก่งอะไรเงี้ยใช่ก็ทั้ง3คนอิงแลนในบทเอาครูนลิน ในคุณนลินก็แบบนี่ก็ต้องมาสอนคนนี้ก็ต้องไปสอบ ก็เลยแบบเป็น3คนที่รับบทหนักในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะถ้าเป็นแบบในส่วนพาร์ทดราม่าหนูรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้กังวลอะไรมากเหมือนแบบรู้สึกพอมันอ่านในเรื่องของตัวละครเยอะๆอะเราเลยเหมือนเข้าใจในตัวละครนี้มากๆว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้ใช่ เอกแลนด์รับบทเป็นเอิญค่ะก็จะเป็นเด็กนักเรียนที่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีตังค์เท่ากับเด็กคนอื่นในโรงเรียนซึ่งก็จะมีความสู้ชีวิตนิดนึงด้วยความที่เราก็เป็นนักเรียนทุนที่ได้เข้ามาเรียนโรงเรียนนี้เพราะว่าเรียนเก่งอิงรู้สึกว่าแบบเอิญกับอิงอะค่ะจะแบบไม่ค่อยสู้คนคล้ายๆกันใช่แต่ว่าอิงก็จะสู้กว่านิดนึงอันนั้นก็จะแบบสงบเสงี่ยมกว่านิยมแบบยอมทุกอย่างเลย โซฟีก็จะเป็นเด็กที่คุณแม่เลี้ยงมาให้แบบเราเพอร์เฟกต์เราต้องแบบสอบได้ 4.00 ต้องเป็นประธานนักเรียน ซึ่งถ้าเราแบบออกนอกกรอบเนี่ยคุณแม่ก็จะเริ่มเกิดอาการอะไรบางอย่างแหละทำให้เราอาจจะต้องแบบอยู่กรอบตลอดเวลาซึ่งถามว่าความจริงอะโซฟีเป็นคนเรียบร้อยไหมก็ไม่โซฟีก็จะเป็นคนปกตินี่แหละ ก็เป็นคนปกตินี่แหละแต่ว่าเป็นคนที่แบบถูกฟอร์สให้อยู่ในกรอบค่อนข้างที่จะแบบเข้าใจยากสำหรับมิ้นแบบมิ้นศึกษาว่าทำไมเขาถึงยังอยู่กับแม่แบบแม่เขาก็เป็นซัมติงที่แบบหนักมากทำไมเขาถึงเลือกที่จะอยู่อะไรแบบต้องศึกษาเยอะมากหลายคนบอกมาว่าเคยเป็นเกียรติมากเลยนะให้ได้เล่นกับพี่แอนซีเรียมซึ่งมิ้นแบบตื่นเต้นมากแต่เราเก็บอาการเนี้ยแล้วแบบข่มแบบสวัสดีค่ะอะไรอย่างงี้เพราะว่าแบบไปดูที่เขาเล่นมาแล้วแบบโหเล่นบทแรงๆแบบหมายถึงว่าบทใช้อารมณ์คือเก่งมากแล้วบทแม่ของโซฟีก็คือแบบสุดๆอ่ะก็ตื่นเต้นแต่ว่าเราก็แบบพยายามที่จะพัฒนาตัวเองฟังคำแนะนำจากเขาแล้วก็เอามาปรับ เอมมี่ก็จะเป็นคาแรคเตอร์สาวฮอตสาวห้าวประจำโรงเรียนอะไรเงี้ยโอ้ยคือโอ้ยเป็นฟีลแบบเป็นแบบเป็นสาวห้าวของเรียนหญิงล้วนที่แบบอุ้ยสาวๆเขาก็จะชอบพี่เอมมี่มากอะไรอย่างงี้แล้วหนูก็ที่บ้านมีปมแบบว่าที่บ้านจะไม่ค่อยรักเท่าไหร่เขาจะรักพี่ชายหนูเลยรู้สึกว่าเอมมี่ก็น่าจะมาหาความรักจากที่โรงเรียนแล้วแบบที่โรงเรียนเขาให้ความรักเอมมี่ได้เขาก็เลยแบบรู้สึกแฮปปี้ที่เวลามีคนรักเขามากๆแล้วหนึ่งในนั้นก็เหมือนจะได้รับจากพี่ประธานด้วยเหมือนกันแต่มันรู้สึกว่าเอมมี่เนี่ยรู้สึกว่าพี่ประธานความรักที่เขาให้มันไม่เหมือนที่คนอื่นให้เลยเริ่มไม่ค่อยเป็นเสือละไม่ค่อยเป็นเสือผู้ล่าละเป็นเสือสิ้นลาย ประมาณนี้ค่ะตอนที่มีคนอื่นถามว่าคิดว่าห่างไกลจากตัวหนูไหมที่แรกหนูคิดว่าไม่เพราะคิดว่าแบบก็แค่เดินเก๊กๆกึ่งๆอะไรอย่างนี้แต่กลายเป็นว่าพอได้แสดงจริงได้เวิร์กช็อปเยอะๆมันห่างจากตัวหนูมากเพราะว่าเวิร์กช็อปครั้งแรกเลยตอนที่แบบลองเข้าซีนครั้งแรกเลยหนูก็โดนพี่ที่เขาแบบคอยดูอย่างเงี้ยบอกว่าแบบนี้ไม่ถูกนะอันเนี้ยยังร่าเริงเกินไปเอมมี่จะต้องนิ่งกว่านี้อะไรเงี้ยหนูก็ต้องพยายามให้นิ่งให้กึ่งมากกว่านี้เพราะแบบส่วนตัวหนูจะเป็นคนแบบทะเลนนิดนึงแบบน่าจะแบบ
เอาแอนิดนึงใช่ ดื้อ พอเป็นเอมมี่ก็จะต้องกึ้งเอมมี่ก็ดูจะกลายเป็นคนที่แบบจริงใจมากๆแล้วก็จะพูดด้วยความรู้สึกจริงๆเลยใช่โดยไม่ได้แบบไปแอคใส่เขา ตัวนาโนก็จะเป็นเหมือนอย่างเนี้ยเป็นสาวฮอตตัวนาโนจะเป็นตัวแม่ในโรงเรียนเป็นตัวแรงจะเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าหืออือแบบทุกคนก็จะรู้สึกว่านาโนทำอะไรก็ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งแบบก็จะมีเด็กใหม่เข้ามาที่เริ่มมีการตั้งคำถามกับตัวละครนี้ว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นทำไมถึงทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะมีความแบบมีการปะทะมีการแบบต่อปากต่อคำเกิดขึ้นความยากรู้สึกว่าพอมันเป็นตัวละครที่มันต้องปะทะเยอะหมายถึงว่าคือใครพูดอะไรมาก็จะตอบกรกับเขาทุกอย่างมันก็เลยเหมือนเราต้องหา energy นั้นให้เจอค่ะเพราะว่าตอนที่เวิร์กช็อปเหมือนกันแบบเวิร์กช็อปกับพี่ภูมิกับแล้วก็กับฟุตด้วยเหมือนเขาก็บอกว่าตัวละครเนี้ยมันต้องมี energy เยอะมากเหมือนฟีลแบบพี่กระเทยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวพลอยเองอ่ะจะซึมๆนิ่งๆก็เลยเหมือนต้องหา energy ของตัวนาโนให้เจอว่าต้องเล่นประมาณไหนถึงจะดูแบบพุ่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอยคุยกับปุยฝ้ายเยอะเหมือนกันว่าเราจะยังไงดีควรใช้อารมณ์ประมาณไหนดีที่จะทำให้ปุยฝ้ายรู้สึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างตัวละครของเจนก็จะเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาซึ่งก็เหมือนเจนเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เรียนสหมาก่อนก็คือเป็นทั้งหญิงทั้งชายเนาะแล้วก็เพิ่งเข้ามาหญิงล้วนแบบกลางเทอมด้วยก็ทำให้ตัวละครของเจนเนี่ยปรับตัวไม่ได้แบบอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในสังคมหญิงล้วนเนี่ยมันเป็นยังไงในภาพที่เจนคิดหัวไว้ก็คือแบบเรียบร้อยผ้าสีขาวอะไรอย่างนี้จริงๆแต่ว่าพอเข้ามาอยู่มันมีแบบเบื้องลึกเบื้องหลังที่มากไปกว่านั้นอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนเราก็ได้ไปเจอตัวละครแบบเจอเพื่อนๆในโรงเรียนเนาะเราก็ใจดีสู้เสือซะด้วยใช่ก็นั่นแหละนั่นแหละเราก็เลยแบบได้เจอแบบแตกต่างกันคนที่นิสัยแตกต่างกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกโอเคนะรู้สึกว่าสบายใจมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคลิกกันสมมติว่าเวลาเราเข้ากันถึงจะเป็นซีนดราม่าซีนเพื่อนกันหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามคิดว่าพี่พลอยส่งมาได้ดีมากๆใช่มันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราเล่นกับเขามันทำให้เราได้เป็นตัวเจนได้มากขึ้นด้วยเรื่องที่คู่หนูทะเลาะกันหนูมองมีเป็นสีชมพูเป็นชมพูแบบชมพูไม้เมโลดี้อ่ะชมพูสดใสชมพูสุดๆ เป็นคนหวานหวานอ่ะใช่เป็นคนหวานมากมากอ่ะไม่มีคำอื่นนอกจากหวานอ่ะเลยได้เป็นสีชมพู ส่วนปอดูเป็นสีแบบส้มเหลืองแบบแป่นๆอ่ะแบบจิตจ๊าดอ่ะดูแบบสดใสดื้อซนชอบแบบอะไรแล้วก็นึกตลอดเวลาภาพออกอ่ะแบบซนๆอ่ะสดใสส้มสีชมพูอย่างนี้อันหนูมองพี่พลอยเป็นสีขาวๆครีมๆพอรู้สึกว่าจิตใจเขาสงบจริงๆคือเขาเป็นคนจริงๆคือเขาเป็นคนสงบเสงี่ยมจริงๆใช่คือเขาจะเป็นคนที่นิ่งมีสติมีสมาธิตลอดคือเขาจะเป็นคนสงบเสงี่ยมจริงแหละแต่ว่าแบบเขาก็จะมีความแบบอบอุ่นไม่ใช่ว่าคือแบบอยู่ในหรือเปล่าไม่ใช่มันก็จะมีความแบบความน่ารักของเขาอ่ะใช่มีความน่ารักในตัวเขาอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากให้เป็นสีโทนแบบเขาๆครีมๆส่วนของพลอยมองปุยฝ้ายเป็นสีส้มเพราะปุยฝ้ายเป็นคนที่สดใสมากทุกครั้งที่เจอคือจะเห็นรอยยิ้มปุยฝ้ายก่อนเป็นอันดับแรกคือถ้าสมมติว่าวันนั้นไปทำงานด้วยกันแล้วถ้าปุยฝ้ายตามมาทีหลังอะจะรู้สึกว่าโหโลกสดใสเลยอะอะไรปุยฝ้ายอะจริงๆ เป็น energy เนาะ ใช่เป็น energy โอเคว่าไหนอยากดูคู่พี่สูอยากฟังฟังหัวพี่ซูแบบของพี่ซูก็ยากมุกก็มองว่าพี่ซูก็เป็นสีเหลืองสำหรับมุกนะที่แบบหมายถึงว่าก็มีบิ๊กเป็นความสดใสอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่จริงๆแล้วลึกๆเขามีความแบบมีความเท่ของเขาด้วยมุมส่วนตัวคือตรงแบบมุมที่เจอพวกเราเขาจะสดใสใช่ไหมแต่ในมุมส่วนตัวเขาฟังเพลงล็อกแบบล็อกมากเขาแบบชอบสีแบบเข้มๆแบบเขาแบบเขามีสไตล์การแบบดูสื่ออะไรที่มันต่างจากเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองว่าถ้าในมุมที่เรารู้สึกถึงเขาก็คือน่าจะเป็นสีเหลืองที่มันแบบเป็นความสดใสอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวนี่มองเป็น
ชมพูตุ่น คือจริงๆด้วยความที่มุกชอบสีชมพูเนาะแต่ว่าดูภายนอกดูหวานแต่ในอีกมิติหนึ่งก็ดูมีความแบบเป็นผู้ใหญ่ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นชมพูที่สดใสอ่ะเป็นชมพูที่ดูสุขุมขึ้นประมาณนี้ นี่มองอิงอ่ะด้วย appearance อ่ะแน่นอนจะนึกถึงสีแบบสดใสเช่นแบบชมพูหรือเหลืองแต่แบบว่าพอแบบมองลึกๆจริงๆรู้สึกว่าอิงมีความแบบนิ่งๆเย็นๆก็เลยเห็นเป็นแบบสีโทนฟ้าๆใช่อะไรเงี้ยมีความนิ่งๆแล้วแบบชีเอาจริงชีมีความสุขุม ใช่ ใช่ อุ้ยคล้ายๆกันก็คือของนิกกี้อ่ะนี่จะมองเป็นสีน้ำเงิน อ่า เพราะว่าแบบนิกกี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากในตัวเองอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบว่าสามารถจัดแจงชีวิตตัวเอง แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่สูงซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบดีมากๆจริงๆแต่ว่าในมุมแบบประมาณเนี้ยในความสุขุมอะนิกกี้ก็มีความแบบมีเสน่ห์ในจุดที่เวลาได้เจอหรือเขาเรียกว่าอะไรพูดถึงสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยมันจะมีสีสันขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าจะเทียบสีนี้ด้วยสีอะไรอะเนิร์ด ประมาณนี้ใช่แต่มันจะมีเสน่ห์ตรงจุดนี้แหละก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบแทรกสีอะไรดี ก่อนหน้านี้เราออนเป็นแบบเซนเซอร์คราวนี้เป็นแบบอันคัทเนาะก็เพิ่มมาประมาณเป็น10 ถึง 15 นาทีถึง 20 นาทีแบบในบาง EP ค่ะก็จริงๆมันเยอะมากค่ะก็เพียงพอที่จะคิดว่าทำให้หลายๆคนแบบว่าชื่นชอบมันก็มีหลายๆซีนที่มันถึงพริกถึงขิงมากขึ้นซีนที่เกเรกันก็เกเรกันมากขึ้นแล้วก็ได้เห็นเรื่องราวเต็มๆที่จริงๆแล้วเราอยากจะแชร์จริงๆค่ะรวมถึงมีเรื่องราวของไซส์สตอรี่ด้วยที่จะมีช่องทางของ TikTok ที่จะมีการเล่าเรื่องราวในโรงเรียนที่ไม่อยู่ในเรื่องนั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นใครดูแล้วก็สามารถมาดูใหม่ได้แบบอันคัทค่ะก็จะดูแล้วอินมากยิ่งขึ้นจริงๆหลายๆคนก็ดูไปแล้วเขาก็อยากดูใหม่อยู่แล้วเนาะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอดูพร้อมกันกับเราเลยแบบอันคัทค่ะ เวอร์ชันอาคันเหมือนใส่ผงชูรสให้ ซูซา นัวเลย จริงๆแล้วมันอาจจะทำให้หลายๆคนสมมติใครเรียนโรงเรียนหญิงล้วนก็อาจจะมีเรื่องราวที่รีเลทบ้างหรือใครที่ไม่ได้อยู่ก็อาจจะได้เห็นว่ามันมีแบบนี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางเรื่องมันก็อาจจะมีจริงบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่เราเขียนขึ้นมานะคะแต่ว่าแน่นอนว่าเรื่องนี้เราได้ความสนุกสนานความตื่นเต้นความเร้าใจความแปลกใจมันลุ้นคือไม่มีมุกบอกเลยว่ามันเดาตัวละครไหนก็ไม่ได้เลยมันไม่ได้เดินไปตามที่ทุกคนจะคาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าทุกตอนก็จะมีความแบบเซอร์ไพรส์เสมอไม่มีตอนไหนที่ให้สบายใจหรอกนะคะใช่แต่ว่ามุกรู้สึกว่ามันก็แบบคุ้มค่าที่จะดูนะทุกคนเพราะว่าทีมเราตั้งใจมากๆตั้งแต่แคสน้องๆมาแล้วพอน้องๆมาน้องๆก็ทุกคนทำเต็มที่แบบโอ้โหร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันกับทีมงานทุกคนทั้งหมดแบบตั้งใจทำผลงานนี้ออกมาให้มันเป็นมาสเตอร์พีซจริงๆเนี่ยค่ะก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Shade เด็กเรียรายไว้ด้วยนะครับที่จะลงทางช่อง YouTube FRT Entertainment นะคะทุกวันเสาร์เวลา 20:00 นตรงค่ะค่ะแล้วก็ฝากเพลงดูของพี่ๆวง The Darkest Romance นะคะ OST Shade เด็กเรียบร้ายค่ะก็ฝากรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะรู้สึกว่าพวกเราตั้งใจมากๆแล้วพี่ๆ The Darkest Romance คือแต่งเพลงให้เราดีมากเข้ามากคือเพลงโหดมากมันเดือดอะไรใหม่ๆของ Girl Love Series ใช่มันไม่ค่อยได้เห็นเพลง มากอ่ะไม่ค่อยได้เห็นเพลงแบบนี้ในซีรีส์ Girl Love ใช่เราอยากจะแบบส่งมอบเพลงสไตล์แบบนี้ให้ทุกคนด้วยค่ะเพราะมันดีมากจริงๆฝากด้วยค่ะ